วัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้เอาเมนูง่ายๆมาอีกแล้วนะคะสำหรับสตอผัดกะปิคีโตนะคะซึ่งเมนูนี้นะคะทำง่ายจริงๆค่ะสำหรับคนที่ชอบสตอนะคะแต่ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำสตอผัดกะปิหมูแบบคีโตกันเลยค่ะทานตะวันหรือน้ำมันองุ่นก็ได้นะคะหลังจากนั้นค่ะใส่ลงไปเลยค่ะเครื่องที่เราตำไว้นะเจียวพอหอมค่ะเอาด้วยหมูหั่นนะคะผัดนะคะพอหมูสุกเราก็ใส่น้ำซุปนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวจะใส่ผักในขั้นตอนหลังนะคะแล้วพร้อมปรุงรสนะคะกระทะแบบนี้มันจะดีอย่างหนึ่งเนื่องจากว่ามันไม่ติดแล้วก็ใช้น้ำมันน้อยนะคะเดี๋ยวจะใช้น้ำซุปค่ะได้หมดแล้วค่ะใส่น้ำซุปลงไปนะคะขึ้นมานิดนึงนะเตะจมูกมันจะอร่อยดีละนะคะเราก็จะใส่น้ำมันหอยเนาะน้ำมันหอยคีโตนะคะหาซื้อได้นะคะทั่วไปเลยยิ้วขาวคีโตค่ะปรุงรสเนี่ยตอนนี้ให้ปรุงตามชอบได้เลยนะบางคนจะชอบรสเข้มข้นแต่บางคนก็ไม่เข้มข้นมากนะคะ ตามด้วยค่ะนี่เลยค่ะให้เข้ากันนะคะพอเริ่มหอมตลดเป็นนิดนึงหรือสุกนะคะเราก็จะใช้นะคะสตอเป็นขั้นตอนสุดท้ายซอสกะปินะคะก็จะไปเคลือบนะคะในส่วนของเนื้อหมูทั้งหมดนะคะค่ะตามด้วยนะคะสตอนะคะที่เราหั่นแล้วนะคะที่แกะไว้นะคะนี่แค่นี้นะคะเราก็จะได้ซอสกะปิเข้มข้นนะคะผัดซอสกะปิเข้มข้นแล้วนะคะสำหรับหมูผัดเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปจัดการเสิร์ฟกันค่ะค่ะเป็นไงมั่งคะจัดจานแล้วน่ากินใช่ไหมคะขอตัวไปกินนะคะสตอผัดกะปิหมูคีโตก่อน